สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพอกันยูเพจที่ดาพักกิน2นะคะมื้อนี้นี่ตำเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะเป็นตำลาวนะคะเผ็ดๆใส่พริกแข็งนะคะพี่น้องจ้าแล้วก็เอาทะเลซีฟู้ดนะคะมากินเป็นกับแก้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็จะมีแซลมอนสดนะคะแล้วก็ทูน่าสดเด้อแล้วก็มีหมึกทาโกะนะคะแล้วก็มีกุ้งสดนะจ๊ะพี่น้องจ้าพักเครื่องเคียงหลักก็จะมีผักกาดดอกนะคะช่วงนี้เป็นหนาของเขาพี่น้องไทยบ้านคุณแม่คุณป่าคุณนาเพิ่นปลูกนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็หน่อไม้นะคะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนัวๆน้ำกันเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอืมโอ้นัวแล้วก็เผ็ดอร่อยแซลมอนกับทูน่าเนาะค่ะเนาะกินแซ่บๆนัวๆไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อมันหมึกทาโกะค่ะสไลด์มาแล้ว
ต้องกวนมันขึ้นหน่อยใส่น้ำแกงค่ะแซ่บทูน่าแซ่ทูน่าดูน้ำปลาทูน่าก็จะจืดพี่น้องแซลมอนปลาเคี่ยวบักพริกออกกันพี่น้องเอาเส้นบักฮุ้ง
อร่อยค่ะกุ้ง2 ตัวเอาไปมันแสบๆพี่น้องนี่ค่ะแซ่บครับพี่น้องแซ่บนัวนะคะถือกถือใจนะคะพี่น้องคะเป็นอีก1 เมนูที่กินย่ำไหนกับว่าเคยเบื่อแล้วก็แซ่บตลอดนะคะพี่น้องก็คือส้มตำแล้วก็ทะเลนี่แหละค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้แหละพักกิน2กะไปแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า